type of blueberry, and you can see some of the others. ถ้าดูจาก3ลำดับที่ตรงมาจากอาซีเบอรี่นะคะนี่จะเป็นแครนเบอรี่ตัวนี้เป็นบลูเบอรี่ชนิดหนึ่งแล้วก็นี่เป็นบลูเบอรี่อีกชนิดหนึ่งนะคะที่ต่างกันอย่างมากเลยถ้าไปดูในแค่ข้าวอะไรอย่างเดียว And what it's basically telling you is that acai is not just a little bit better, it's a lot better than any other fruit we've ever looked at. ถ้าเกิดเรามองแค่ตรงนี้จะรู้เลยว่าอาซาอิเบอรี่เนี่ยไม่ใช่มีแค่ดีแค่กว่าคนอื่นเล็กน้อยแต่มันดีกว่าตัวอื่นๆเนี่ยมากมหาศาลเพราะมันหมดกราฟเลยนะไปนู่นเลยนะคะ So you should look at a chart like that. You should say, okay, acai has a high ORAC in the test tube, but you want to make sure that when you ingest it in your body or you put it on your skin, that it has a similar high biological effect. ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มคิดกันแล้วแหละว่าเนื่องจากสามารถอาซาอิเบอรี่เนี่ยมีค่าอะไรที่สูงมากขนาดนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสามารถที่จะคงคุณค่าในการต้านอนุมูลอิสระมากขนาดนี้เนี่ยเมื่ออยู่ในร่างกายมนุษย์เมื่อเวลาเราดื่มเข้าไปหรือแม้แต่ว่าเวลาเราทาเข้าไปเป็นรูปแบบสกินแคร์ก็ตาม And it does. I'll show you some studies in just a few minutes that show that when you consume acai, when you actually use it, it does have those effects that are much better than any of the other fruits we've looked at before. ซึ่งดร.เองได้บอกว่ายืนยันนะว่ามันสามารถทำผลเหล่านั้นให้ได้จริงกับร่างกายของเราอย่างที่ค่าออร่ามันสูงอย่างนั้นเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันเป็นยังไง Does that make sense to everybody? Okay, good. Okay, so one of the reasons that acai is as beneficial as it is, why it's so much better than a lot of those other fruits, is because of the long list of phytochemicals that are in each one of those berries. ก็คือว่าหนึ่งในสาเหตุนะคะที่เราสามารถบอกได้เลยว่าอาซาอิเนี่ยเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆเลยกับร่างกายของเราเนี่ยเพราะว่ามันมีตัวไฟโตนิวทรีนนะคะหรือว่าตัวไฟโตเคมีคอลคอมเพลด์พวกนี้เนี่ยมากมายเหลือเกินที่อยู่ในผลไม้ชนิดเดียวชนิดนี้ So some of these, like catechins, for instance, are primarily antioxidants. หรือว่าแค่ยกตัวอย่างนะแค่ตัวแคทคินตัวเดียวเนี่ยก็เป็นตัวที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงมากๆเลยหนึ่งตัว Other ones, like luteolin, are primarily anti-inflammatory. แล้วก็ตัวนั้นเนี่ยตัวลูเทโอลินตัวนั้นนะคะก็เป็นตัวที่เป็นสารต้านการอักเสบที่ดีมากๆหนึ่งตัว And then you get other ones, like this one that we just call shorthand C3G, is a little bit antioxidant and a little bit หรือ anti-inflammatory. ถ้าเราดูตัวนี้นะคะหรือที่เรียกตัวย่อว่า C3G นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีฤทธิ์ในการเป็นการต้านการอักเสบแล้วก็ต้านการสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยในตัวเดียวกัน And then you have other ones like resveratrol, which only have a little bit of antioxidant activity, but they have a lot of general anti-aging benefit. แล้วก็หรือว่าตัวอย่างของตัว resveratrol นะคะตัวนี้เนี่ยอาจจะมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระเพียงแค่เล็กน้อยแต่มีความสามารถในการต้านการชราเนี่ยได้มากทีเดียว So it gets confusing sometimes when somebody points to one ingredient like acai and asks me, well, what does it do? Because it does so many things. ดังนั้นเนี่ยมันมักจะยากเหลือเกินที่จะตอบคำถามที่ว่าอาซาอิมันทำอะไรกับร่างกายของเรามันดียังไงเพราะว่ามันยากที่จะตอบเลยเพราะมันทำมากมายเหลือเกินเราจะเห็นว่าสิ่งที่มันทำกับร่างกายเนี่ยมีคุณสมบัติมากมายหลายอย่างที่ในตัวเดียว And you'll see the same idea for some of the other ingredients that we have in these products, that they do a lot of different things, beneficial things in our bodies. ซึ่งเดี๋ยวเราจะสังเกตเห็นได้จากตัวส่วนประกอบหลายๆตัวนะคะที่อยู่ในตัวสินค้าของเราเนี่ยว่าหนึ่งตัวเนี่ยที่เป็นตัวสารจำเป็นเนี่ยมันทำอะไรหลายอย่างมากให้กับร่างกายเราไม่ได้เพียงแค่มีประโยชน์อย่างเดียวนะคะแต่มันมักจะครอบคลุมหลายอย่างมากมายแล้วมันมักจะมีหลายๆตัวอยู่ในที่เดียวกัน So just to give you a perspective, I'll show you some research data in just a second, but to give you a perspective for some of the research institutions we work with around the world, it's not just MonaVie telling this story on our own. ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะพูดถึงตัวข้อมูลต่างๆที่เราจะพูดกันต่อไปนะนี่คือตัวอย่างองค์กรที่มีการทำการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเดียวกันคือเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระหรือว่าเรื่องตัว You mean the research partner for the antioxidants? Well, that's what I was going to get into. Some of these research partners will look at the antioxidant benefits. โอเคก็คือองค์กรเหล่านี้นะคะทั่วโลกเนี่ยก็เป็นองค์กรที่ศึกษาเหมือนกันในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ Some of them look at anti-inflammatory benefits. บางองค์กรเนี่ยก็ศึกษาอย่างลึกเลยเรื่องเกี่ยวกับการต้านการอักเสบ And some of them look at some of these are brain researchers. หรือว่าบางคนเนี่ยก็เป็นศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของประสาทวิทยาหรือว่าด้านสมอง Some of them are arthritis researchers. แล้วก็ arthritis like แล้วก็หลายคนก็คือเรื่องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับข้อต่างๆนะคะของร่างกาย
Some of them are cardiovascular heart researchers. แล้วก็บางคนก็ศึกษาอย่างลึกเลยเรื่องเกี่ยวกับหัวใจแล้วก็หลอดเลือด And they've all found benefits of acai in their own research models. และทั้งหมดเนี่ยก็ต่างก็เห็นพ้องต้องกันนะคะว่าเห็นผลประโยชน์มากมายเลยที่เกิดขึ้นจากผลอาซาอิเบอร์รี่เนี่ยแหละ And that's one of the things that I love about studying natural products is that one natural product can have so many benefits in all of these conditions that you would think would be unrelated to each other. แล้วสิ่งเลยที่ชอบที่ทางดร.ชอนจะชอบศึกษาผลไม้หรือว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มาเนี่ยก็เพราะว่าในหนึ่งอย่างเนี่ยสามารถที่จะให้ผลลัพธ์นะในการครอบคลุมประโยชน์ต่างๆมากมายเนี่ยมากกว่าหนึ่งอย่างนอกจากสารต้านอนุมูลอิสระแล้วยังมีการต้านการอักเสบหรือว่าหลายๆอย่างในกับร่างกายของเราด้วย And you would look at a brain problem or a heart problem or a joint problem and you would think those are completely unrelated to each other, but the thing that they share is some sort of a biochemical disruption. ดังนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะมองว่าปัญหาทางสมองปัญหาของหัวใจหรือว่าปัญหาของไขข้อต่างๆของร่างกายเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่คนละเรื่องเลยมันไม่เกี่ยวข้องกันแต่ถ้าหากเราศึกษาเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่ามันมีต้นตอหรือสาเหตุเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันในเรื่องของทางชีวภาพของร่างกาย So if you can control oxidation in a person, you can get benefits throughout their whole body. จริงๆแล้วถ้าเราสามารถที่จะควบคุมปริมาณสารอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราได้เนี่ยถ้าเราสามารถรักษาสมดุลได้แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราเนี่ยได้มากมาย And that's the reason why you can get different people to drink the juice and they'll get very different benefits depending on who that person is. อาจจะเหมือนกันหลายท่านในห้องนี้นะคะว่าน้ำผลไม้เนี่ยก็ขวดเดียวกันแต่ทำไมคนนี้ดื่มทำไมตรงนี้ดีขึ้นตรงนี้ดีขึ้นทำไมมันไม่เหมือนกันเลยแต่เป็นน้ำขวดเดียวกันนี่แหละแต่ทำให้อาการร่างกายอย่างที่มีปัญหาที่แตกต่างกันอวัยวะคนละที่เนี่ยมันเป็นอาการที่ดีขึ้นมากที่แตกต่างกันทุกคนเลย And you'll see the same thing for the skincare products as well. We were talking before, I consider these skincare products to be universal. Anybody can get benefits from them. ดังนั้นเนี่ยก็คือด้วยเหตุผลเดียวกันนะคะก็จะบอกว่าตัวสกินแคร์นี่ก็เหมือนกันมันจะสามารถทำให้รักษาปัญหาผิวต่างๆของแต่ละคนเนี่ยที่แตกต่างกันมากมายดังนั้นเมื่อกี้ที่มีการคุยกับคุณหมอเนี่ยก็คือบอกว่าจริงๆแล้วสกินแคร์ตัวนี้คุณหมอบอกว่ามันเป็นตัวที่ universal มากๆคือมันใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกคนแล้วก็เหมาะสมกับทุกผิวเลย And the reason for that is because everybody needs to control oxidation. Everybody needs to control inflammation. เหตุผลหลักๆที่พูดอย่างนั้นก็เป็นเพราะไม่ว่าใครก็ตามในห้องนี้ทุกๆคนหรือว่ามองออกไปจากห้องนี้ก็ตามเนี่ยใครก็ตามก็ต้องการความสามารถในการควบคุมสารอนุมูลอิสระในร่างกายแล้วก็การอักเสบของร่างกายทั้งนั้น So when you look at each of the individual products, you'll see that one is a cleanser and one is a moisturizer and one is a protector, but they all share the benefits of antioxidant and anti-inflammatory. ดังนั้นถ้าเกิดเรามองว่าสินค้าสกินแคร์ของเรามีทั้งหมด5ตัวนะคะอาจจะเป็นตัวล้างหน้าอาจจะเป็นตัวเดย์ครีมหรือว่าตัวไนท์ครีมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่ามันต่างมีฤทธิ์ในการที่จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็สารต้านการอักเสบให้กับผิวเราทั้งนั้น So I've talked about acai a little bit already, and I wanted to talk about that first as an example of the kinds of ingredients that we use in our products. เมื่อกี้ที่ได้พูดไปทั้งหมดคือผลลัพธ์หรือว่าสิ่งประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากตัวอาซาอิเบอร์รี่แค่อย่างเดียวนะคะซึ่งนั่นเป็นหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญของสกินแคร์ของเราแต่ว่าเรายังมีอีกหลายๆตัวแต่ที่ยกตัวอย่างอาซาอิก่อนก็เพราะว่าทำให้เราเห็นว่าแค่ตัวเดียวเนี่ยมันยังทำมากมายขนาดนี้กับผิวแต่เรากำลังมีอีกหลายๆตัวที่มันรวมกันออกมาอยู่ในหนึ่งสินค้าชนิดเดียว We like to when we choose ingredients to put into our products, we like to pick products. We like to pick ingredients that have many different benefits. ในการที่เราจะเลือกส่วนประกอบสำคัญต่างๆมาในการพัฒนาสินค้าใดๆก็ตามของบริษัทMonaVieนะคะแล้วมักจะเลือกตัวที่มีคุณสมบัติในการที่จะทำได้หลายๆอย่างให้กับร่างกายไม่ใช่แค่อย่างเดียว So when we pick something to add on to acai, first thing that we pick to add into these topicals is this andiroba nut. ดังนั้นเนี่ยตอนที่เราเลือกเราว่าส่วนประกอบหลักของเราเนี่ยคือตัวอาซาอินะคะพอเราเลือกว่าเราจะเอาอะไรบ้างที่จะมารวมตัวกันแล้วก็เป็นตัวที่เพิ่มคุณสมบัติของตัวอาซาอิเนี่ยเรามองถึงตัวแอนดิโรบา Grows in the Amazon, the same part of the world that acai comes from. ซึ่งมีถิ่นกำเนิดเหมือนกันเลยคือในป่าอเมซอนนั่นเอง And it's used for a lot of what look like different kinds of skin conditions. ดังนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยปรับหรือแก้ปัญหาผิวเนี่ยได้หลายๆอย่างเลยในเวลาเดียวกันได้ไม่ว่าจะเป็นการอักเสบผื่นแดงหรือว่าสิวหรือว่าเรื่องผิวไม่เรียบต่างๆ So
So each one of these, inflammation, rash, wounds, acne, dermatitis, those all sound like different things. ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านั้นที่พูดมาเนี่ยฟังดูเหมือนว่าเป็นปัญหาผิวที่แตกต่างกันเกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกันหรือว่าต้องใช้วิธีการรักษาที่แตกต่างกัน And they might even look different when you see them on your skin. แล้วมันอาจจะดูแตกต่างด้วยเวลาที่มันอยู่บนผิวเราใช่ไหมปัญหาเหล่านี้เนี่ยเวลาอยู่บนผิวเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง But if you look at those conditions down at the biochemical level, basically looking to see what's causing that, what they all share is a disruption in oxidation and a disruption in inflammation. แต่ถ้าเกิดเรามองไปลึกถึงสาเหตุจริงๆแล้วภายใต้ผิวหนังของเราเนี่ยหรือว่ามองในด้านของเคมีชีวภาพจริงๆของผิวเนี่ยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเราจะเห็นทันทีว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุเดียวกันเลยก็คือเรื่องของการที่มีการอักเสบเกิดขึ้นแล้วก็มีการสร้างตัวสารอนุมูลอิสระที่มากเกินไปในผิว So acai can help treat all of those because of the way it balances oxidation inflammation with its flavonoids.And this nut can do it because it contains fatty acids and a different kind of compound called triterpenes. ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองแค่ตัวอาซาอิตัวเดียวเนี่ยมันก็สามารถช่วยได้ทั้งตัว2อย่างนะคะคือต้านการอักเสบแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระในผิวแล้วเนี่ยถ้าเรามองตัวนี้ที่มันเพิ่มเติมเข้าไปนะสิ่งที่มันทำก็คือว่ามันมีตัวไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะแล้วก็ตัวสารประกอบที่เรียกว่า triterpene ตัวนึงที่มันเข้าไปช่วยร่วมแรงกันในการทำผลที่เกิดขึ้นกับตัวผิวเราAnd so it's not to say that acai is better or Andiroba is better. It's that they both address these problems in slightly different ways. ไม่ใช่หมายความว่าแอนดิโรบาดีกว่าอาซาอีหรือว่าอาซาอีจะดีกว่าแอนดิโรบานะคะแต่ว่า2ตัวเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาเนี่ยที่เป็นลักษณะที่ต่างกัน We can add on again with this other oil, an oil that comes from a plant called Inca peanut.แล้วก็ตัวน้ำมันตัวที่3นะที่มีการสกัดออกมาจากผลอินคาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยด้วยนี่เป็นตัวที่3 Also from the Amazon basin region of the world ซึ่งก็มีถิ่นกำเนิดจากป่าอเมซอนเช่นกัน And very rich in these anti-inflammatory fatty acids omega 3s which I'm sure you've heard about before ตัวนี้เนี่ยเป็นแหล่งสำคัญมากๆเลยที่มีปริมาณของโอเมก้า3เนี่ยเยอะมากๆจากผลตัวอินคาฟรุตตัวนี้So you can get omega 3s in your diet from fish and from other kinds of nuts that you can eat. จริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะรับตัวโอเมก้า3ได้จากแหล่งสารอาหารหลายๆประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นจากน้ำมันบางประเภทหรือว่าจากผลไม้บางประเภท So I would want you to do that. I would want you to get a lot of omega 3s in your diet, and I would also want you to put them on your skin topically. อันนั้นนี่อาจจะเป็นสิ่งเดียวกันเลยที่ดร.อยากจะแนะนำพวกเราด้วยนะคะก็คือว่าทานอาหารต่างๆเนี่ยที่มีปริมาณของโอเมก้า3เนี่ยที่เพียงพอและในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ใช้สกินแคร์ที่มีตัวโอเมก้า3ด้วยที่ในการเพิ่มเติมเข้าไปอีก So you might hear people refer to these three, the acai, the Andiroba, and the Inca peanut as the what do we call it? The Amazon triple oil. ดังนั้นเนี่ยหลายครั้งเราจะได้ยินการพูดถึงผลไม้ทั้ง3ตัวนี้นะหรือว่าพืชพันธุ์ทั้ง3ตัวนี้คืออินคาออยล์แอนดิโรบาออยล์แล้วก็อาซาอีออยล์เนี่ยว่าเป็นเหมือน3ทหารเสือจากป่าอเมซอนนั่นเอง And each one of them is working in a slightly different way to control oxidation and inflammation. ดังนั้นแต่ละตัวเนี่ยก็ต่างทำหน้าที่ที่ต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของการควบคุมปริมาณสารอนุมูลอิสระในร่างกายเราแล้วก็การต้านอาการอักเสบได้ด้วยBut we don't stop there. We actually have other anti-inflammatory agents and other antioxidant agents in the product, and I'll get to those in just a second. ถึงแม้ว่าเราจะมีส่วนประกอบ3ตัวนั้นที่สำคัญมากๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่หยุดเพียงแค่นั้นนะคะเราก็ยังคงเพิ่มส่วนประกอบสำคัญเนี่ยเข้าไปอีกทำให้สกินแคร์เราเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นไปอีก But we also want to not just protect the skin. We actually want to actively promote its healing. ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้เพียงแค่อยากจะป้องกันให้ผิวเราเนี่ยไม่เสียหายแต่เรายังคงต้องการที่จะพยายามที่จะเข้าไปมีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาอย่างลึกซึ้งเข้าไปได้อีกในผิวของเรา And the way we do that is by addressing the main protein that makes up your skin. It's a protein called collagen. หนึ่งในการที่เราจะสามารถรักษาต้นตอของปัญหาผิวต่างๆได้นี่ก็คือในการที่เราจะเข้าไปดูถึงแหล่งตั้งต้นของโปรตีนที่มันเป็นตัวสร้างผิวของเรานั่นเองCollagen is probably 70% of your skin structure, so it's a pretty important thing to keep healthy. หลายท่านก็คงจะทราบดีว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนประกอบหลักมากๆเลยของผิวพรรณของเรานะคะก็คือเป็น 70% ของผิวหนังทั้งหมดที่เป็นสารตั้งต้นคือมีคอลลาเจนอยู่ If your collagen is unhealthy, if it's broken down, your skin will have a lot of different problems. ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราคอลลาเจนของเราเนี่ยมันไม่แข็งแรงหรือว่าไม่สามารถที่จะสร้างคอลลาเจนได้เพียงพอแล้วเนี่ยเราจะเห็น
ปัญหาผิวเนี่ยเกิดขึ้นมากมายได้เลยกับผิวหน้าของเรา You could have more wrinkles if your collagen isn't healthy. เราสามารถที่จะเกิดริ้วรอยได้มากขึ้น You could have more redness in your skin. หรือว่าผิวสีแดงๆนะคะที่เกิดขึ้นตลอดเวลา You could have a wound or a cut that doesn't heal. แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแผลหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยก็จะไม่ค่อยหายได้ง่ายๆ Basically, any problem with your skin, you can dial back to some sort of a problem with your collagen. ดังนั้นเนี่ยหากว่าเราเจอปัญหาผิวแบบไหนก็ตามที่เราดูที่ต้นตอมันจริงๆเนี่ยมักจะเกิดขึ้นได้เลยว่ามันมาจากการที่คอลลาเจนของเราเนี่ยไม่เพียงพอ So we address that collagen health in a couple of different ways. หรือว่าสภาพของคอลลาเจนของตัวนี้มันไม่แข็งแรงนั่นเองก็คือมันจะมีหลากหลายปัญหาที่เกี่ยวกับคอลลาเจนตัวนี้ The first way is that we use a marine bacteria extract. The bacteria is called Pseudoalteromonas. ดังนั้นเนี่ยมันจะมีสารประกอบสำคัญที่เพิ่มเข้ามานะคะตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่ชื่อว่า Pseudoalteromonas ที่มันเป็นการ extract มาจากแบคทีเรียประเภทหนึ่งที่อยู่ลึกลงไปมากๆเลยในก้นของมหาสมุทร And the reason that that's important is because this extract is a little peptide, a little protein chain. ซึ่งเป็นการสารสกัดออกมาจากแหล่งโปรตีนตัวหนึ่ง Collagen is a little bit different from other proteins in your body. It has a different amino acid makeup. ซึ่งจริงๆแล้วในคอลลาเจนเองเนี่ยมีสารลักษณะของยีนเนี่ยที่เป็นโปรตีนเนี่ยที่แตกต่างกันนะคะกับตัวโปรตีนแบบอื่น So this peptide provides 3 of those important amino acids: glycine, histidine, and lysine. ดังนั้นเนี่ยตัวสิ่งที่สารสกัดตัวนี้เนี่ยมันสามารถสร้างเป็นส่วนตั้งต้นของโปรคอลลาเจนได้หลักๆเลยก็คือว่ามันจะมีส่วนผสมของไกลซีนฮิสติดีนแล้วก็ไลซีนนะคะ And your skin can absorb this and use this to keep your collagen healthy. และส่วนประกอบตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่ทำให้ผิวเราเนี่ยดูดซึมเข้าไปแล้วก็ใช้กับร่างกายทันทีในการเป็นตัวตั้งต้นสารคอลลาเจนนั่นเอง But then we also what's the word that I'm thinking of? We also enhance this peptide with some added amino acids: proline, serine, and a hydrolyzed wheat protein. แล้วยังคงเพิ่มประสิทธิภาพนะคะของตัวที่พูดทั้งหมดไปแล้วเนี่ยด้วยตัวโปรลีนซีรีนแล้วก็ตัววีโปรตีนอีกชนิดหนึ่งเข้าไปด้วย All with the intention of keeping this protein structure healthy and strong. ทั้งหมดเนี่ยเพื่อจุดประสงค์เดียวคือทำให้โครงสร้างของโปรตีนตัวนี้แข็งแรงแล้วก็เป็นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวได้อย่างดี So your collagen can get damaged from too much oxidation and too much inflammation. คอลลาเจนเนี่ยมันอาจจะสามารถถูกทำลายได้จากการที่เรามีสารอนุมูลอิสระมากเกินไปหรือมีการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายหรือผิว So we slow that process down with certain ingredients. เราก็เลยจะต้องทำให้วิธีการไอตัวส่วนเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถทำงานได้ช้าลงด้วยส่วนประกอบอื่นๆที่เรามีในตัวสกินแคร์ของเรา And we build your collagen back up with these ingredients. แล้วก็เป็นการสร้างคอลลาเจนด้วยส่วนประกอบเหล่านี้เนี่ยให้มันดีขึ้นในเวลาเดียวกันที่เราหยุดการกระทำที่มันทำร้ายผิวของเราแล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับผิวของเราในเวลาเดียวกัน And then we further support that oxidative metabolism and inflammatory metabolism with another bunch of ingredients. แล้วก็เรายังสามารถที่จะต้านการอักเสบให้กับผิวนะคะแล้วก็ด้วยส่วนประกอบอีกหลายๆอย่างมากมายที่อยู่ในสกินแคร์ของเรา So another 3 ingredients that give a more robust anti-inflammatory effect are these. นี่คืออีก3ตัวประกอบนะคะที่สามารถที่จะเป็นส่วนสำคัญมากๆในการต้านการอักเสบให้กับผิว Sunflower oil, brine shrimp oil, and sea buckthorn oil. ก็คือน้ำมันที่ได้จากตัวดอกทานตะวันนะคะแล้วก็นี่เป็นตัวมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่า brine shrimp นะคะที่มีลักษณะคล้ายๆกุ้งแต่เป็นตัวเล็กมากๆเลยในมหาสมุทรนะคะแล้วก็ผลไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า sea buckthorn นั่นเอง All of these have unique anti-inflammatory benefits because of the kind of fatty acids they deliver. ดังนั้นเนี่ยแต่ละตัวนะคะส่วนประกอบเหล่านี้เนี่ยก็ให้ผลลัพธ์ในการที่เป็นตัวต้านการอักเสบที่แตกต่างกันทั้งนั้นแต่ว่าเป็นแหล่งที่สำคัญมากๆในการที่จะหาสารต้านการอักเสบที่ดีที่สุดของธรรมชาติอย่างหนึ่ง And then we enhance the oxidation effect, the antioxidation effect, with a range of other fruit extracts. แล้วก็เรายังคงเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกนะจากการที่เราเพิ่มส่วนประกอบของผลไม้เข้าไป People will sometimes look at the long list of antioxidants that we have in our products and they'll say, well, why do you need all of those? หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองเห็นลิสต์ของส่วนประกอบต่างๆที่อยู่ในสินค้าของเราแล้วก็บอกว่าทำไมเราถึงต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายแบบนี้ด้วย And the reason is if you think back to the list of different compounds that I showed that are just in the acai berry. ดังนั้นถ้าเกิดว่าหนึ่งในเหตุผลก็คือถ้าเรามองกลับไปนะเราเห็นว่าส่วนประกอบหรือว่าสารอาหารสำคัญที่อยู่แค่ในอาซาฮิเบอรี่อย่างเดียวเนี่ยก็มากมายมากแค่ไหน Each of those different compounds
fights against a different kind of oxidative chemical. ถ้าเกิดเราดูสารประกอบเหล่านั้นแยกตัวนะคะแต่ละตัวเนี่ยก็ทำมีความสามารถในการที่จะต้านสารอนุมูลอิสระเนี่ยที่แตกต่างกันทั้งสิ้น And sometimes they fight against those oxidative chemicals in different parts of your body or different layers of your skin. อย่าลืมว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยมีอยู่ในหลายส่วนของร่างกายแล้วก็มีอยู่ในหลายระดับของร่างกายดังนั้นเนี่ยส่วนประกอบเหล่านั้นที่อยู่ในอาร์ซิเบอรี่เนี่ยมันทำหน้าที่ในการต่อสู้กับสารอนุมูลอิสระที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยต่างกันทั่วร่างกาย So I don't want to get too technical about all the different kinds of free radicals and all the different kinds of antioxidants that fight against each one. ดังนั้นเนี่ยคุณหมอบอกว่าคงจะไม่ลงไปในรายละเอียดนะคะว่าส่วนประกอบตัวไหนมันต่อสู้กับอนุมูลอิสระประเภทไหนหรือว่าตัวนั้นมันทำอะไรกับตัวไหนเพราะว่ามันคงจะละเอียดลึกเกินไป But you can maybe think of it this way. Does anybody in here smoke cigarettes? อาจจะลองคิดอีกแบบนึงนะคะเช่นในห้องนี้มีใครคนไหนสูบบุหรี่บ้างคะ See, nobody ever raise. Well, you raise your. Hardly anybody will ever raise their own hand. It's usually the หลายคน person อาจจะ next ไม่ค่อย to กล้า you. ยกมือนะคะแต่ก็มีคนยกมือเป็นตัวอย่างให้ดู Okay, so I'm going to pick on you because you got volunteered. ดังนั้นเนี่ยก็คือคงจะเลือกคนที่มีคนช่วยยกมือให้นะคะเมื่อกี้ Every puff, one puff from that cigarette has 100 trillion free radicals in it. การสูบบุหรี่เข้าไปหนึ่งครั้งนะคะสูบเข้าไปสูดเดียวเนี่ยนะคะมันสร้างสารอนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ย100 trillion. เป็นพันล้านนะคะพันล้านชนิดของอนุมูลอิสระที่เกิดมันมากกว่าพันล้านอ่ะมันร้อยกับพันล้านนะคะให้กับร่างกายนะคะ So that damage is being transmitted throughout your whole body. ดังนั้นเนี่ยสารอนุมูลอิสระเหล่านั้นเนี่ยที่มันสูดเข้าไปจากการที่เราดูดบุหรี่ตัวนี้เนี่ยมันเข้าไปทำลายร่างกายเราทั้งร่างกาย And of those 100 trillion, there might be 10,000 different categories of free radicals. ดังนั้นเนี่ยจากที่สารอนุมูลอิสระเข้าไปมากกว่า100 ล้านชนิดเนี่ยมันอาจจะเป็นการ different types. อาจจะเป็นลักษณะของอนุมูลอิสระที่แตกต่างกันเนี่ยอยู่ในประเภททั้งหมดเนี่ยเป็นหมื่นชนิดเลย And each one of those different types has its own antioxidant that is best at fighting it. แล้วก็ในแต่ละชนิดของมันที่ว่าเป็นหมื่นชนิดเนี่ยก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระบางอย่างที่ทำงานกับมันได้บางอย่างที่ทำงานกับบางอย่างได้แล้วเราจะเห็นว่ามันลึกเข้าไปอีกเนี่ยเป็น100 ล้านเข้าไปอีกหมื่นชนิดเข้าอีก100 ล้านชนิดนั่นเอง And that's why we need all of these different kinds of antioxidants in a product if you want to have the best protection. ดังนั้นก็คือคำอธิบายชัดเจนมากว่าทำไมในหนึ่งสินค้าเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยที่มากมายหลายประเภทอยู่ในสินค้าตัวเดียวเป็นเพราะว่าเรากำลังต่อสู้อยู่กับสารต้านสารอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ยที่เกิดขึ้นจากหลายแบบหลายชนิดหลายรูปแบบมากๆเลยที่เข้ามาทำลายร่างกายของเรานั่นเอง So let's talk about some of the things that can set off an oxidative, damaging effect in your body. Yes, exactly. Well, to increase the damage. What are some of the things that increase damage in your แล้ว body? ก็มีอีกหลายอย่างนะที่สามารถที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแย่ลงไปอีกหรือว่าทำลายร่างกายเรามากขึ้นไปกว่านั้นอีก So smoking is one. สูบบุหรี่เป็นหนึ่งในนั้นนะ Does anybody in here drink soda with sugar, full sugar soda, like Coke? มีในห้องนี้มีใครดื่มน้ำอัดลมบ้างคะ Yeah, a lot of people. Everybody. Oh, that's terrible. นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนอีกอันหนึ่งนะคะ So every time you drink that, the spike in blood sugar sets off an oxidative response in your blood. ทุกครั้งที่เราดื่มเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลเยอะขนาดนั้นนะคะแล้วมันผสมเข้าไปกับโซดาด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้ร่างกายเราเนี่ยระดับน้ำตาลนะคะมันขึ้นสูงปรี๊ดขึ้นมาอย่างนั้นเลย So smoking is setting off oxidation in your lungs and going throughout your whole body. ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกันก็คือว่ามันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างมีกระบวนการของสารอนุมูลอิสระเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเหมือนกับเวลาการที่เราสูบบุหรี่นี่ Soda, Coca-Cola, is setting off an oxidative response in your blood that's going throughout your whole body. ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันทำลายมันเกิดสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นในร่างกายเราในหลอดเลือดของเราแล้วเนี่ยมันก็จะเดินทางไปทั่วร่างกายของเราเลยทั้งหมด Sunlight, anytime you're out in the sun, it's setting off an oxidative response in your skin that's being transferred through your whole body. เช่นเดียวกันนะเราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยเราเจอแสงแดดที่เข้ามากระทบกับเราตรงๆเนี่ยก็เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้มีการเกิดสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นในร่างกายเรามากทั้งร่างกายเช่นกัน How about stress? Does anybody here have stress? หรืออาจจะมีสิ่งที่ใกล้ตัวมากกว่าคือเรื่องความเครียดนั่นเองห้องนี้มีใครในห้องนี้ที่เครียดบ้างคะ Everybody? Some people are putting up two ทั้ง hands. หมดเลยนะบางคนยก2 มือด้วยซ้ How do you say stress in Thai? Kriyat. Okay.
under stress, it changes your stress hormones, and that sets off an oxidative response in your body. เช่นเดียวกันนะคะเมื่อภาวะร่างกายของเราเนี่ยเกิดอยู่ภายใต้ความกดดันหรือความเครียดเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปกระตุ้นฮอร์โมนบางประเภทที่ทำให้มันเกิดมีตัวอนุมูลอิสระเกิดขึ้นมากมายในร่างกายเช่นเดียวกัน If you're not a smoker, you might be breathing polluted air, exhaust from cars and scooters. บางคนอาจจะไม่ได้เป็นคนที่สูบบุหรี่นะแต่ว่าเจอมลภาวะมากมายในอากาศจากควันท่อไอเสียหรือว่าจากเคมีต่างๆที่อยู่ในอากาศเนี่ยเราก็สูดดมเข้าไปเหมือนกัน So we can go on and list all of these things that are causing damage throughout our whole bodies and especially damage to our skin. ดังนั้นในถ้าให้พูดต่อไปก็คงมีอีกมากมายนะคะตัวที่เป็นตัวสร้างอนุมูลอิสระมากมายกับร่างกายที่อยู่ในอากาศข้างนอกเนี่ยแล้วก็กับตัวผิวหนังของเราด้วย And so I think what it tells us is that we need to protect ourselves if we want to have better health and if we want to look the way we want to look. ดังนั้นเนี่ยเพื่อการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นเราต้องการที่จะดูเด็กลงทุกวันนะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นที่ต้องป้องกันสิ่งเหล่านั้นในการเข้ามาสู่ร่างกายของเรา So you can eat all these things that I've listed up here before, acai and the nuts and the bacteria from the mud. You can eat all that if you want to. ดังนั้นเนี่ยสิ่งทั้งหมดที่พูดมาต่อก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นอาซายีหรือว่าผลยินคาหรือตัวแบคทีเรียที่ว่าเนี่ยเราจะกินมันทั้งหมดเลยก็ไม่ว่าอะไรนะคะ And we can mix it all into these skin creams and you can rub it on your skin. หรือจะง่ายกว่านั้นก็คือเราส่วนผสมอย่างพอเหมาะอยู่ในสกินแคร์แล้วก็ทาเข้าไปอาจจะง่ายกว่า But you have to do it in a very unique way so that your body can use it appropriately. แต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยส่วนประกอบเหล่านั้นเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องมีตัวนำพาที่ในการที่จะเข้าไปอยู่ในร่างกายเราที่เหมาะสมซะด้วย When I was talking about how we do it in the juices, so I talked about something called MonaVie Bioessence. ดังนั้นเนี่ยเมื่อพูดถึงตัวน้ำผลไม้เนี่ยคุณหมอจะพูดถึงตัว Bioessence ที่เป็นตัวนำพาสารอาหารเข้าไปสู่ร่างกายของเรา That's how we process our ingredients so your body absorbs them and uses them more efficiently. ซึ่งมันทำให้สารอาหารจำเป็นเหล่านั้นเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น But when we put them on your skin, it's a concept that we call topical nutrition. แต่เมื่อเรามีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันหรือในการเอาลงบนผิวนะคะเราก็จะมีวิธีในกระบวนการผลิตที่แตกต่างกันด้วย And we use these compounds that are called liposomes. เราจึงมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าไลโปโซมนะคะในการที่เป็นตัวนำพาสารอาหารเข้าไปสู่ผิว The advantage of a liposome is that it allows us to give you things that are water soluble and fat soluble at the same time. ประโยชน์ที่เป็นตัวนำหรือว่าตัวเด่นที่สุดเลยของตัวไลโปโซมเทคโนโลยีนี้ก็คือว่ามันสามารถที่จะนำพาสารอาหารที่ละลายในน้ำแล้วก็ละลายน้ำมันเนี่ยเข้ามาผสมกันได้อย่างลงตัว So some of these ingredients that I listed for you before, such as the fatty acids, are fat soluble. They'd be very oily if we didn't use liposomes. ดังนั้นในส่วนประกอบหลายอย่างที่ได้พูดไปแล้วนะคะจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะออกมาที่เป็นไขมันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ลงไปในไลโปโซมเนี่ยมันจะมีลักษณะที่มันเป็นไขมันมากๆเลยที่มันเหนียวมันอย่างนั้นนะคะ And then some of the other ingredients, mostly the antioxidants, are water soluble, so they'd be very liquid. ดังนั้นเนี่ยบางตัวที่เป็นตัวที่เป็นสารอาหารที่ละลายในน้ำเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เหลวมากๆเลยแล้วถ้าเกิดมันมาอยู่รวมกันเนี่ยมันก็จะไม่สามารถผสมกันได้อย่างลงตัว So if we didn't use the liposomes, the water soluble piece would separate out and the fat soluble piece would separate out, and it would really be a mess. ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาสารประกอบเหล่านี้เนี่ยที่ละลายในน้ำแล้วก็ละลายในไขมันเนี่ยมารวมตัวกันแต่เราไม่ใช้ไลโปโซมเนี่ยสองส่วนเนี่ยจะแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงก็คืออยู่ด้วยกันไม่ได้ So what the liposome lets us do is combine the fat soluble with the water soluble in these little, they're almost like miniature balloons. ถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบนะมันจะเหมือนกับบอลลูนขนาดเล็กๆเป็นกลมๆนะที่มันจะมีส่วนอาหารสำคัญที่เป็นตัวละลายในน้ำแล้วก็ละลายในไขมันเนี่ยที่อยู่ได้ในที่เดียวกันกลมๆ And that makes them more stable when they're in the container. When they're in the tube, they're more stable so that they stay together. ซึ่งเนื่องจากพอมันอยู่ในลักษณะของไลโปโซมที่เป็นกลมๆเป็นกระป๋องกลมๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความคงที่ของสารอาหารตัวนี้ที่มันอยู่ในนั้นได้ดีมากขึ้น But it also improves your skin's ability to absorb them when you put them on. และในสิ่งที่สำคัญกว่าคือว่ามันเป็นตัวที่แมทช์มากเลยกับเซลล์ผิวของเราในการที่จะดูดซึมเข้าไปได้อย่างดีขึ้น And so that makes them more effective. It makes them better absorbed into the skin. They are better at hydrating. They're better at moisturizing. They're better at being delivered to the layers of skin where they'll actually have the benefit. ดังนั้นเนี่ยเนื่องจากคุณลักษณะที่เด่นมากๆของตัวไลโปโซมก็คือความสามารถในการนำพาสารอาหารที่สำคัญเหล่านี้ซึมเข้าไปสู่เซลล์ผิวของเราได้ลึกขึ้นโดยที่มันไม่สลายคุณค่าเนี่ยก่อนที่จะไปถึงเซลล์ผิวข้างใต้ชั้นผิวข้างหน้ากระพร้าของเรานั่นเอง So when we talk about the line all together, we talk about it in this language, health insurance for the skin. ด
ดังนั้นเวลาเราพูดถึงคอนเซ็ปต์ของสกินแคร์ของเรานะก็คือว่าหลักประกันทางสุขภาพผิวของเรานั่นเอง When we were talking before, Dane asked me, who's the best person to use this skin line? ซึ่งเนื่องจากเมื่อกี้เราเองได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอนะก็ถามคุณหมอไปว่าจริงๆแล้วสินค้าตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับใครหรือเหมาะกับผิวประเภทไหนมากที่สุด And I think she was trying to get to, is it better for young people or old people, or people with wrinkles or people with acne? ความหมายคือว่ามันอาจจะเหมาะกับคนที่อายุเป็นเด็กๆหรือว่าคนที่โตแล้วหรือว่าสำหรับคนที่มีปัญหา